สวัสดีค่ะวันนี้นะคะนุชจะพามาเยี่ยมชมอนุสรณ์สถานมาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์นะคะ Hi everyone, today we are visiting Martin Luther King Jr. Memorial. Martin Luther King Jr. เป็นศาสนาจารย์และนักต่อสู้เพื่อสิทธิพลเมืองของชาวแอฟริกันอเมริกันเกิดในเมืองแอตแลนตารัฐจอร์เจียในพ.ศ. 2472 เป็นบุตรของศิษยาภิบาลคณะแบปทิสต์ศาสนาเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของเขาเสมอมาเนื่องจากทั้งพ่อและปู่ของเขาเป็นนักเทศน์ในนิกายแบปทิสต์เขาเรียนผ่านชั้นมัธยมปลายได้อย่างง่ายดายแต่โดนทำร้ายรุนแรงโดยเรียนจบเมื่ออายุได้15 ปีเท่านั้นจากนั้นจึงได้เข้าเรียนมหาวิทยาลัยที่ Morehouse College และใช้เวลาอีก 3 ปีเพื่อศึกษาด้านเทววิทยาที่ Crozer Seminary เขาเรียนจบปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยบอสตัน Martin Luther King Jr. was an American Baptist minister and activist who became the most visible spokesperson and leader in the American Civil Rights Movement.From 1955 until his assassination in 1968, King advanced civil rights through nonviolence and civil disobedience. Inspired by his Christian belief and the nonviolence activism of Mahatma Gandhi, he was the son of early civil rights activist Martin Luther King Jr.ที่เรียนปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยบอสตันอยู่เขาได้พบกับคอเรตดาสกอตภรรยาของเขาซึ่งภายหลังทั้งคู่มีบุตร4 คนด้วยกันคิงและครอบครัวตั้งรกรากกันที่เมืองมันกอมบรีในรัฐอาลาบามาที่ซึ่งเขาได้เป็นนักเทศน์คนที่ 20 ของโบสถ์แบปทิสต์บนถนน Dexter Avenue King participated in and led March for Blacks' Right to Vote, Desegregation, Labor Rights, and other basic civil rights. King led the 1955 Montgomery bus boycott and later became the first president of the Southern Christian Leadership Conference, SCLC. As president of the SCLC, he led the unsuccessful Albany movement.In Albany, Georgia, and helped organize some of the nonviolent 1963 protests. In Birmingham, Alabama, King helped organize the 1963 March on Washington, where he delivered his famous I Have a Dream speech on the step of the Lincoln Memorial.เหตุการณ์ในปี 1955 ที่หญิงผิวสีโรซาพาร์คถูกจับเนื่องจากปฏิเสธที่จะสละที่นั่งบนรถเมล์เมืองมันกอมบรีให้กับชายผิวขาวเป็นสิ่งที่ทำให้การเรียกร้องสิทธิพลเมืองที่คุกรุ่นอยู่แล้วเกิดร้อนระอุขึ้นมาการคว่ำบาตรระบบรถขนส่งมวลชนในมันกอมบรีรัฐอาลาบามาถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากเพราะเขาได้วางแผนมันอย่างดีและทำงานร่วมกับคนหลายคนเพื่อให้คนในเมืองมันกอมบรีอาลาบามาเข้าใจว่าพวกเขาจะไม่ทนกับเรื่องแบบนี้อีกต่อไป The SCLC put into practice the tactics of nonviolent protest with some success by strategically choosing the method and place in which protests were carried out.There were several dramatic standoffs with segregationist authorities who sometimes turned violent. FBI Director J. Edgar Hoover considered King a radical and made him an object of the FBI COINTELPRO from 1963 forward. FBI agents investigated him for possible communist tie.recorded his extramarital affair and reported on them to government officials in 1964. Mailed King a threatening anonymous letter, which he interpreted as an attempt to make him commit suicide. ประสบการณ์ความทุ่มเทและการเป็นที่รู้จักในชุมชนของคิงทำให้เขามีคุณสมบัติเหมาะสมจะเป็นผู้นำในการคว่ำบาตร
รถขนส่งมวลชนของเมืองที่ยาวนานถึง381วันในวันที่20ธันวาคม1956ศาลฎีกาได้ตัดสินว่าการแบ่งแยกที่นั่งตามสีผิวบนรถเมล์เป็นเรื่องที่ขัดกับรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นชัยชนะครั้งใหญ่ของการเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิพลเมืองของคนผิวสีและเป็นเครื่องยืนยันว่าการประท้วงแบบไร้ความรุนแรงของคิงได้ผลOn October 14, 1964, King won the Nobel Peace Prize for combating racial inequality through nonviolent resistance. In 1965, he helped organize 2 of the 3 Selma in Montgomery marches. In his final years, he expanded his focus to include opposition toward poverty, capitalism, and the Vietnam War.ถึงตอนนี้คิงเป็นตัวแทนการเรียกร้องสิทธิพลเมืองที่รู้จักไปทั้งประเทศเขาถูกคุมขังมากกว่า20ครั้งเคยถูกแทงที่หน้าอกบ้านเคยถูกวางระเบิดนอกจากนี้ทั้งเขาและครอบครัวก็โดนทำร้ายนับครั้งไม่ถ้วนสำหรับชายที่ต้องการสู้อย่างไร้ความรุนแรงชีวิตส่วนใหญ่ของเขากลับตกเป็นเหยื่อของความรุนแรงอย่างไม่ว่างเว้นแต่กระนั้นการคุกคามไม่เคยหยุดเขาได้ดร.คิงเป็นแรงบันดาลใจให้หลายพันคนผ่านการพูดที่คมคายและความกล้าหาญของเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังบ้านเขาถูกวางระเบิดทั้งภรรยาลูกและตัวเขายังแสดงออกว่าพวกเขาพร้อมจะเสี่ยงชีวิตในการเรียกร้องเสรีภาพนี้คิงทำงานอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยเพื่อส่งเสริมในสิ่งที่เขาเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าและตั้งแต่ 1957 ถึง 1968 เขาเดินทางเป็นระยะทางกว่า 6 ไมล์กล่าวสุนทรพจน์ 250,000 ครั้งเขียนหนังสือ5 เล่มและบทความอีกมากมายการทำงานหนักและความสามารถในการสื่อสารของเขาทำให้เขาเป็นที่นับถือมากจนประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดียังยอมให้เขาเข้าพบเป็นการส่วนตัวด้วย 1968, King was planning a national occupation of Washington, D.C. to be called the Poor People's Campaign when he was assassinated on April 4 in Memphis, Tennessee. His death was followed by a riot in many U.S. cities. Allegation that James Earl Ray, the man convicted of killing King, has been framed or acted in concert with government agents persisted for a decade after the shooting. King was posthumously awarded the Presidential Medal of Freedom in 1977 and the Congressional Gold Medal in 2003. Martin Luther King Jr. Day was established as a holiday in city and state throughout the United States beginning in 1971.The holiday was enacted at the federal level by legislation signed by President Ronald Reagan. In 1986, hundreds of streets in the U.S. have been renamed in his honor, and the most populous country in Washington state was rededicated for him.The Martin Luther King Jr. Memorial on the National Mall in Washington, D.C. was dedicated in 2011. ในจำนวนสุนทรพจน์ทั้งหมดที่ดร.คิงเคยกล่าวไม่มีอันใดเป็นอมตะไปกว่าสุนทรพจน์ผมมีฝันที่กล่าวณขั้นบันไดของอนุสาวรีย์ลินคอล์นอันเป็นสัญลักษณ์ในปี 1963 ต่อหน้ามวลชนกว่า 250,000 คนทั้งผิวขาวและผิวสีคิงกลายมาเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลทางความคิดมากในสหรัฐจนกระทั่งนิตยสารไทม์ยกย่องให้เขาเป็นบุรุษแห่งปีในปี 1963 เป็นรางวัลที่น่าพอใจแน่นอนแต่กลับดูเป็นเรื่องเล็กไปเมื่อในปี 1964 เขาได้เป็นชายอายุน้อยที่สุดที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพขณะที่อยู่ในเมืองเมมฟิสเพื่อนำการเดินขบวนประท้วงปกป้องสิทธิของคนงานขนขยะที่สไตรค์หยุดงานเมื่อปี 1968 คิงได้กล่าวสุนทรพจน์ปลุกใจที่มีชื่อว่าข้าพเจ้าได้ไปถึงยอดเขา
I have been to the mountaintop ซึ่งจะเป็นสุนทรพจน์สุดท้ายของเขาขณะที่ยืนอยู่บนระเบียงชั้น2หน้าห้องที่โรงแรมโรเรนในเมืองแมมฟิสคิงถูกลอบยิงและเสียชีวิตในปี 1983 ประธานาธิบดีโรนัลด์ เรแกนได้ลงนามในประกาศทางการที่กำหนดให้ทุกวันจันทร์ที่ 3 ของเดือนมกราคมเป็นวันมาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์ซึ่งเป็นวันหยุดราชการเพื่อเฉลิมฉลองให้ชายผู้นี้และทุกสิ่งที่เขายืนหยัดต่อสู้มา